This is the Standard Podcast, the eye-opening experience for your ears. สวัสดีครับผมบิ๊กบุญและคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวลนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง Hey, what's up, everybody? My name is Vic, and welcome to another bilingual episode on Comedy Podcast. Hi, Long Ji. Hi ค่ะพี่บิ๊ก How are you? I'm good I'm fine Okay, let's talk bilingually. ใช้ทั้งสองภาษากันนะวันนี้นะว่าเราคิดว่าการพยายามฝึกพูดนะครับกับใครสักคนหนึ่งที่เหมือนเราก็คือชอบที่จะใช้ทั้งสองภาษาเนี่ยน่าจะเป็นการฝึกภาษาอังกฤษที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็นั่นก็เป็นอีกหนึ่งที่มาของการที่เราไปเปิดกลุ่มใน Facebook นะครับชื่อว่าอะไรครับน้องจีภาษาดีชีวิตดีโดยคำนี้ดีพอดแคสต์ค่ะสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักกลุ่มนี้ Can you tell the people who might not know about this group a little bit about what this group is all about ก็คือกลุ่มนี้นะคะเราสร้างมาเพื่ออยากให้เป็นคอมมูนิตี้เล็กๆให้คนไทยได้ฝึกพูดฝึกเขียนฝึกคุยภาษาอังกฤษกันใครที่แบบรู้สึกว่าตัวเองอยากพัฒนาภาษาอังกฤษแล้วก็แบบยังไม่ค่อยกล้าเพราะไม่รู้ว่าจะไปฝึกที่ไหนเนี่ยก็มาจอยกันได้เลยใช่ And at least when you try to write in English you're training your brain to think in English and that's a great thing แล้วก็อาจจะเป็นโอกาสที่ค่อนข้างน้อย we have a very small opportunities in real life to actually use the English as a communication tool right because we don't know who we can talk to in English so just go join the group ภาษาดีชีวิตดีโดยคำนี้ดีพอดแคสต์นะครับใช่แล้วค่ะแล้วก็ตอนที่มีคนเข้ามาจอยกลุ่มนะครับก็จะมีคำถามเล็กๆคำถามหนึ่งซึ่งเราถามไว้ว่าภาษาอังกฤษเป็นเรื่องที่สนุกสำหรับคุณหรือเปล่าถ้าเกิดถามน้องจีคำถามนี้เป็นสิ่งที่ตอบยากหรือง่ายแล้วจะตอบว่าอะไรของจีรู้สึกว่ามันง่ายมากคือคำตอบของเราคือแบบสนุกมาก definitely เลยแบบเราชอบภาษาอังกฤษมากอาจจะเป็นเพราะว่าเราเหมือนโดนเทรนมาตั้งแต่เด็กให้อยู่กับสังคมแบบ bilingual ก็คือเรียนทั้งไทยเรียนทั้งอังกฤษได้คุยกับอาจารย์ที่เป็นแบบจากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนกับมีความคุ้นเคยความคุ้นชินอยู่แล้วเราก็แบบซึมซับเราก็ชอบมันมาตลอดSo it has been a part of your environment. Yes. For as long as you can remember, right? Yes, definitely. Do you remember the first time that you actually tell yourself that this is good, English is so much fun? Oh, there's a story. I think it's in 4th grade. I got the most incredible speaker, like English speaker award in that class. Really? Yeah, and that made me felt good because it was the only subject I was good at. Math, science, it's not my way. English is something that I feel like I'm good at. So maybe that sparked me into learning more English and enjoy learning it. It's about the impression, right? Yeah. The impression, the first impression or your feeling that you really actually enjoy English. As a tool, as a way to understand like songs, movies, or whatever, as opposed to the English subject that you have to score or something like that. หลายครั้งมันจะเป็นอย่างนี้คือถ้าเกิดเรายังไม่เจอช่วงเวลาหรือว่าอะไรสักอย่างที่เราสามารถสนุกกับภาษาอังกฤษจริงๆไม่ใช่แค่มีแต่การพยายามทำข้อสอบทำคะแนนให้ดีอย่างเงี้ยครับมันก็จะไม่เกิดความประทับใจที่ดีเนาะแบบที่น้องจีได้รางวัลโอ้โหขึ้นไปรับถ้วยรางวัลเลยทีเดียวเนาะก็เลยรู้สึกว่างั้นสนุกกับสิ่งนี้ต่อไปดีกว่า Usually we will make an extra effort on something that we're good at Yeah we are good at right อะไรก็ตามที่เราทำที่ดีอะเราจะรู้สึกว่าอยากทำเรื่อยๆแล้วรู้สึกสนุกจังใช่ก็เลยถามคำถามนี้เป็นคำถามง่ายๆเลยนะครับอยากจะรู้ว่าในความรู้สึกของทุกคนเนี่ยภาษาอังกฤษเป็นเรื่องสนุกหรือเปล่ายังไงนะครับแล้วจริงๆแอบคิดอยู่เหมือนกันว่าคำถามเนี่ยมันจะมีแต่คำตอบแบบ yes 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 เต็มไปหมดหรือเปล่าใช่ค่ะแต่เราประมาทความซื่อสัตย์ของสมาชิกของเรา ซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมปลื้มใจมากเลยนะมีคนเยอะมากกล้าตอบว่าไม่สนุกเลยค่ะ แต่อย่างน้อยเข้ามาที่นี่ครับ
มันเลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็อยากให้มันเป็นเรื่องสนุกไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเราอยากจะเอาบางส่วนของคำตอบต่อคำถามนี้นะครับมาเล่าสู่กันฟังแล้วดูซิว่ามันบอกอะไรบ้างเกี่ยวกับความรู้สึกสำหรับภาษาอังกฤษของคนไทยทั่วไปนะครับเราจะไม่บอกชื่อแล้วกันนะบอกแค่เขาตอบว่ายังไงแล้วเรารู้สึกว่าแบบเราชอบคำตอบนี้จังนะครับพี่เริ่มนะได้ค่ะ เขาตอบถามว่าสำหรับคุณภาษาอังกฤษเป็นเรื่องสนุกหรือไม่เขาตอบว่าไม่ใช่เรื่องสนุกแต่ถ้าจับมันไปอยู่ในเกมที่เราชอบมันก็เป็นเรื่องสนุกคล้ายๆกับที่เราพูดเนาะพอมันไปอยู่ในสิ่งที่เราชอบปั๊บเนี่ยภาษาอังกฤษจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรา we can enjoy even more doing what we do and like doing so yeah that's why English could be so much fun for you นะครับสำหรับคนนี้คือเรื่องเกมอีกคนนึงตอบว่าถ้าได้นั่งในบาร์ที่ต่างประเทศและนั่งคุยแลกเปลี่ยนเรื่องชีวิตที่ผ่านมากับคนที่เพิ่งรู้จักในบาร์เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่แม่งโคตรหนุกหลายๆครั้งเนี่ยพี่ก็เคยเจอความรู้สึกนี้เหมือนกันเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนาะอยากจะชอบพูดคุยกับคนโดยเฉพาะคนที่รู้สึกเหมือนมีอะไรตรงกันอะไรเงี้ยครับแล้วถ้าสมมุติเกิดเราพูดจาภาษาเดียวกันมันเป็นสำนวนเนอะพูดจาภาษาเดียวกันคือถูกคอสมมติคอเกมด้วยกันคอกีฬาด้วยกันคอการเมืองด้วยกันมันจะรู้สึกพูดภาษาเดียวกันแต่นี้มันคือ literally the same language they talk in English so they can understand each other กับแม้แต่คนแปลกหน้าที่เจอในบาร์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่สนุกมากเพราะฉะนั้นสำหรับคนนี้คือการได้เจอกับผู้คนและทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆเป็นเรื่องสนุกสำหรับเขาแล้วเขาก็ใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อน้องจีเจออะไรมาบ้างมีคนนี้ค่ะเขาบอกมาว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่เขาสนใจมากแต่ว่ามันยังไม่สนุกเพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่ไม่เข้าใจบางทีก็จะพูดแบบงูปลาก็เลยรู้สึกว่ายังไม่เป็นตัวเองในภาษานั้นสักเท่าไหร่ Oh that's such a good point ใช่ค่ะ Probably you don't enjoy English because well first of all you're not good enough to communicate fluent enough to keep a conversation going ไม่ใช่ว่ามีการแบบอึกอักมากเกินไปก็จะรู้สึกเหมือนไม่ได้คุยสักทีแต่ถ้าสมมติเกิดมันคล่องประมาณหนึ่งใช่ไหม you have enough words to use you know idioms to use and you can have fun actually talking to people that's when English is fun แต่ถ้าเกิดมันยังสกิลยังไม่ได้ตั้งแต่แรกเลยอย่างเงี้ยแต่อีกอันนึงก็คือเขายังไม่เจอ voice ของตัวเองในภาษานั้นๆใช่ไหมคะน้องจีรู้สึกไหมครับว่าเวลาน้องจีพูดภาษาไทยกับน้องจีพูดภาษาอังกฤษเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แบบคนเดียวกันเป๊ะใช่ค่ะ it's like I'm two different person yeah and yet you're the same person right well I think it's different languages have different culture too so maybe that's why we shaped it differently แล้วคือทุกคนลองคิดดูนะเวลาเราคิดภาษาไทยกับคิดภาษาอังกฤษมันจะมี connotation บางอย่างที่ไม่เหมือนกันก็เลยอาจจะแบบเวลาเราพูดออกมาเชฟออกมามันอาจจะเป็นแบบสองบุคลิกอะไรอย่างงี้ใช่แล้วมีอีกอันนึงที่น่าสนใจอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของพี่เองนะครับก็คือบางอย่างที่เราไม่กล้าพูดในภาษาไทยเรากล้าพูดเป็นภาษาอังกฤษใช่ค่ะ Have you ever had that experience เยอะเลยค่ะlike when we want to open up with our friends about something if we talk in Thai it could be very hard to hear sometimes but if we switch it to English it seems a lot less harsh probably sometimes yeah that's what I've experienced before well for me there's one word that is really hard to say in Thai คือคำว่าขอโทษแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ you แบบ sorry ตลอดเวลาแบบ oh I'm sorry I apologize I'm really sorry for my mistake แต่พอเป็นภาษาไทยพูดยากมากเลยค่ะใช่รู้สึกไหมพี่เมย์แบบเข้าใจได้เลยขอโทษนะคะแบบขอโทษสำหรับความผิดพลาดนี้มันจะแบบอึกอักมันจะพูดยากแต่พอเป็น sorry มันก็คือง่ายๆจบ sorryโอเคเคยประสบการณ์ครั้งหนึ่งอาจจะ18 บวกเล็กน้อยนะครับก็คือแบบคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็คุยกันเรื่องแบบว่า sex life พอพูดภาษาไทยพูดไม่ได้เลยแต่พอพูดภาษาอังกฤษปั๊บรู้สึกว่าแบบโอเคพูดได้แปลกดีเนาะมันเป็นเรื่องของแบบ identity แล้วก็การใช้ภาษาหรืออะไรแบบนี้ครับคนนี้แบบ
raise ประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันใช่ค่ะและถ้าสมมุติเกิดคุณใช้ได้ทั้ง2ภาษาจะเหมือนมี2ตัวตนให้เราเลือกใช้ได้ทั้งที่ก็เป็นตัวเราทั้งคู่เนาะน่าสนใจเนาะใช่แล้วค่ะอีกคนนึงบอกว่าถามว่าสำหรับคุณภาษาอังกฤษเรื่องสนุกหรือไม่หลายคนตอบแบบนี้เลยเยอะเลยอยากให้สนุกตอบมาสั้นๆเลยเจอเหมือนกันเจอเยอะเลยค่ะแล้วก็เหมือนกับที่น้องจีพูดเมื่อกี้สนุกแต่ไม่เก่งอ่ะก็โอนนี่เยอะที่สุดเป็นหนึ่งในคำตอบที่เยอะมากในบรรดาคนที่ตอบว่าไม่สนุกนะครับเขาจะบอกว่ามันไม่สนุกเพราะเขาไม่เก่งอีกอันนึงนะครับอีกคนหนึ่งก็น่าสนใจบอกว่าเคยเป็นเรื่องสนุกตอนนี้พยายามหาทางกลับมาเอนจอยกับมันอยู่โอ้ยดีจังเลยแต่เขาไปเจออะไรนะที่ทำให้มันไม่สนุกอาจจะเจอแบบประสบการณ์ไม่ดีไหมครับเหมือนมีคนนึงเคยมาเล่าในกลุ่มของเราเหมือนกันเขาบอกว่าเหมือนเคยไปพรีเซนต์ข้างหน้าชั้นเรียนแล้วก็มีอาจารย์แบบตอกเขากลับมาว่าแบบยูพูดอย่างนี้ไม่ได้นะยูพูดอย่างนี้ผิดนะมันเลยทำให้เขามี impression ที่ไม่กล้าพูดภาษาอังกฤษอีกแล้วมันฝ่อใช่กลัวผิดกลัวพลาดกลัวโดนตัดสินหลายครั้งที่เราไม่กล้าพูดไม่ใช่เพราะเราไม่รู้ศัพท์หรืออะไรอย่างนี้นะเพราะว่าเรากลัวมันมีความกังวลเยอะใช่ค่ะที่พูดเนี่ยเพราะว่าเราก็เคยเป็นเอาจริงทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่เลยพูดผิดอยู่ตลอดเวลาช่วงทำคำนี้ดีสักประมาณปีแรกเลยครับเป็นเยอะมากคือกังวลว่ามันจะมีคนต้องพูดแน่เลยอะว่าสำเนียงอย่างนี้พูดได้แค่นี้ริอาจมาทำพอดแคสต์เรื่องภาษาอังกฤษได้ยังไงอะไรเงี้ยเราต้องต่อสู้กับความรู้สึกแบบนี้เยอะมากแต่ในที่สุดเราก็พบว่าเฮ้ยจริงๆอะอย่างสมมติคำนี้ดีอย่างเงี้ยเราไม่ได้เป็นครูนะเพราะฉะนั้นผิดไม่ผิดไม่ใช่ประเด็นเหมือนกันกับที่เวลาคุณจะไปใช้ภาษาอังกฤษต่างๆในบางบริบทเวลาพูดกับเพื่อนพูดอะไรกับอะไรเนี่ยนี่เราไม่ได้กำลังสอบแบบ speaking อยู่นะไม่มีคนมาหักคะแนนเราหรอกเราต้องการแค่คุยกับเพื่อนให้สนุกเหมือนกับต้องแบบคอยปรับวิธีคิดของเราให้มันเหมาะกับตรงนั้นจริงๆเราถึงจะกล้าใช้นะครับอีกคนนึงเป็นคำตอบที่พี่ชอบมากๆเหมือนกันเขาบอกว่าสนุกนะชอบที่ได้พยายามอย่างน้อยก็ดีขึ้นทุกครั้งที่พยายามอุ้ยดีจังเลยดีมากๆชอบมากๆชอบความรู้สึกแล้วก็วิธีคิดแบบนี้พี่รู้สึกว่าคนที่คิดแบบนี้เขาจะต้องเก่งและคล่องขึ้นเรื่อยๆแน่ๆเลยใช่มีอีกไหมที่น้องจีไปเจอแล้วชอบครับมีคนนึงนะคะเขาบอกมาว่าสนุกเวลาที่เราได้รู้ศัพท์แปลกๆแล้วมันมีความหมายที่ฟังแล้วรู้สึกว้าวแล้วเขาก็แบบชอบที่จะเรียนรู้แล้วคนนี้เขาก็บอกมาว่าเขาอะเรียนภาษาอังกฤษเพื่อการแรปฮะใช่ค่ะเฮ้ยเท่มากเอาไว้แบบแรปแบบพูดเร็วๆอย่างเงี้ยค่ะใช่เท่สุดๆซึ่งเราชอบมากนี่ไงถ้าเกิดเรามีแบบมีโกสักอย่างหนึ่งอ่ะไม่ต้องเป็นโกที่ยิ่งใหญ่ก็ได้นะครับไม่ใช่แบบจะเปลี่ยนแปลงโลกไม่ต้องก็ได้นะแค่นี้แบบผมชอบแรปอยากจะแบบเรียนภาษาอังกฤษเพื่อเอาไว้แรปอะไรเงี้ยโหยเท่มากอันนี้เท่มากนะครับอีกคนนึงบอกว่าภาษาอังกฤษเป็นเรื่องสนุกมากๆบางทีไม่จำเป็นต้องไปต่างประเทศแต่แค่ได้พูดภาษาอังกฤษกับคนต่างชาติหรือกับเพื่อนก็เหมือนได้ไปเที่ยวต่างประเทศแล้วอุ้ยอาจจะจริงนะคะภาษาอังกฤษมันพาเราไปไกลเนาะใช่ไปได้ไกลและทั่วโลกได้เรียกว่าสามารถพาเราไปสัมผัสกับที่เราไม่เคยไปไม่เคยรู้จักได้มากขึ้นนะครับมีอะไรอีกที่น้องจีไปเจอมาโอ้ยขออันนี้ก่อนชอบอันนี้เขาบอกว่าสำหรับคุณภาษาอังกฤษเป็นเรื่องสนุกหรือไม่เป็นความสนุกที่ทรมานครับโอ้ทรมานเลยเหรอเข้าใจได้เหมือนกัน Is English like tough like that tough for you Yeah it could be it could be especially when we try to get a good score especially in classes right yeah that's when we especially feel that is very tough and it make you suffer it really could make you suffer and also when we try to communicate when we try to make friends for example like when I first got to the United States for school I thought my English was good and then I found out that I was not good at all because in real life and the textbook English is two different things and when I try to talk to my friends when I try to socialize and we try to make new friends and they talk about stuff and they have fun but I don't get their jokes for example and I don't know what their
laughing about? Are they laughing at me? So yeah, that could be something that we had to suffer because we want to be better, but we're not there yet. มันต้องอาศัยการฝึกฝนความคุ้นชินนะครับต่อให้เราแบบตำราเราแม่นเป๊ะขนาดไหนอ่ะแต่พอจับเราโยนลงไปในที่ที่เวลาคนแบบคุยกัน 4-5 คนแล้วเขาก็พูดข้ามกันไปมาพูดทับกันไปมาโอ้โหมันไม่รู้จะเข้าไปยังไงแล้วเราก็จะยืนงงๆอ่ะยืนงงๆในดงคนพูดภาษาอังกฤษเร็วๆอ่ะมันจะเป็นความรู้สึกที่พี่จำได้เลยว่าซัฟเฟอร์มากแล้วก็หงอยไปเลยอ่ะdepressed ประมาณนึงเลยเนาะเคยเจอแบบนี้น้องจีน่าจะไม่เคยเพราะว่ามากับสิ่งแวดล้อมที่ชินกับสิ่งพวกนี้อยู่แล้วป่ะใช่ใช่เหมือนที่โรงเรียนก็พยายามแบบให้ทุกคน speak out ตลอดเวลาจะมีแบบ group discussion ก็คือแย่งกันพูดภาษาอังกฤษทุกคนจะแบบมีความอยากแย่งกันจะแบบคอยพูดกันมันก็จะ enjoy เข้าไปกันครับจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งอยากจะคุ้นชินกับการพูดเร็วๆทับๆกันแบบนี้ง่ายมากเลยตอนนี้แบบ YouTube Netflixดูเข้าไปกรอกหูเข้าไปมันช่วยจริงๆนะครับในยุคที่พี่ไปเมืองนอกนั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรพวกนี้เลยให้เราฝึกมันก็เลยต้องไปเจอของจริงทันทีแล้วก็ช็อกเขาจะช็อกเบาๆนะไม่เบาเลยครับหนักเลยทีเดียวนะครับอีกคนนึงบอกว่าสนุกและเป็นเรื่องท้าทายแต่บางครั้งก็น่าเบื่อนิดนึงแต่เราก็ต้องรู้จักเอาชนะความรู้สึกเบื่อนั้นบางทีมันจะแบบ when you hit plateau when you're learning something new คือ plateau ก็คือเหมือนกับยังไงดีเหมือนเราแบบขึ้นทางชันมาตลอดใช่ไหมคะมันจะมีถึงจุดหนึ่งที่แบบมันเป็นที่ราบมากๆแล้วเราแบบไม่ดีขึ้นเลยแต่ว่าเราก็ไม่ได้แย่ลงนะเราแค่แบบราบเรื่อยๆแล้วมันก็แบบเหมือน stuck อยู่ที่เดิมไม่ดีขึ้นสักทีมันอาจจะดูเหมือนแบบที่ plateau ที่ราบมันดูสบายเนาะใช่แต่ว่าสำหรับคนที่แบบต้อง improve อ่ะมันจะรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมเราติดอยู่ตรงเนี้ยทำไมเราไม่ดีขึ้นสักทีถูกจริงๆเราอาจจะได้ยินคำว่า plateau กับหลายอย่างเลยเรื่องการวิ่งก็เหมือนกันสมมติคุณวิ่งได้ถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยพยายามยังไงก็ไม่เร็วขึ้นหรือไม่อึดขึ้นใช่หรือการลดน้ำหนักใช่ค่ะคือน้ำหนักอาจจะแบบ steady เท่าเดิมไม่ลดไม่ขึ้นไม่อะไรเลยใช่มัน plateau มันคือแบบเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะดิ่งลงไปหรือเมื่อไหร่มันจะพุ่งขึ้นไปสักทีอันนี้เป็นภาวะที่แบบละหลังเนาะแบบยังทำยังไงมันถึงจะดีขึ้นน่ะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งก็นะตอนนี้มันมีทูให้คุณได้ใช้มากมายนะครับอีกคนนึงตอบว่าสนุกแต่ฟังไม่ออกนะถ้าเวลาดูหนังหรือซีรีส์ก็จะชอบฟังเสียงต้นฉบับแหละค่ะแต่พอฟังไม่ออกมันก็จะรู้สึกเหมือนแบบคับข้องใจนิดหน่อยแต่ว่าถามว่าสนุกไหมสนุกเฮ้ยแต่จียังเป็นคนที่ติดแบบดูซีรีส์แล้วมีซับนะคะจริงเหรอครับใช่ถึงเราจะเข้าใจยังไงอะแต่จีชอบแบบมีซับภาษาอังกฤษไว้เพื่อให้แบบตาดูด้วยแล้วก็คำนี้เราคือบางคำจริงๆเราก็ฟังรู้เรื่องทุกคำแต่ว่าเป็นอะไรไม่รู้แต่ชอบเปิดซับไว้เพื่อให้เหมือนกับแบบเราได้อ่านอะไรไว้บ้างครับแล้วแต่ละคนจะเอาไปใช้งานใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ซับมีให้เลือกใช้ทั้งไทยทั้งอังกฤษจริงๆมีตอนหนึ่งของคำนี้ดีซึ่งเคยทำเรื่องเกี่ยวกับการใช้ซับไตเติลในการฝึกภาษาไปแล้วนั่นคือ EP ที่284นะครับชื่อตอนว่า Subtitle CC มันต่างกันที่ซับนี้เพื่อใคร Hashtag เหมือนจะเหมือนค่ะเป็นการความแตกต่างระหว่างคำว่า Subtitle กับ CC นั่นเองนะครับแล้วก็จะพูดถึงนะถ้าจะไม่ผิดนะพูดถึงเรื่องการใช้ซับในการฝึกภาษาด้วยครับย้อนกลับไปฟังได้นะครับอีกคนนึงพูดในประเด็นคล้ายๆกับที่น้องจีพูดตอนแรกสุดเลยครับบอกว่าสนุกเหมือนได้สื่อสารตัวตนอีกรูปแบบหนึ่งโดยใช้เครื่องมืออีกชุดหนึ่งที่แตกต่างจากเดิมใช่เลยเหมือนกับที่เราพูดเลยเมื่อกี้นะครับอีกคนบอกว่าเป็นเรื่องน่ากลัวครับแต่พยายามสู้มันอยู่สนุกไหมไม่บอกว่าสนุกไหมแต่บอกน่ากลัวเลยนะครับเข้าใจหลายๆคนรู้สึกว่ามันน่ากลัวแล้วต้องสู้ก็จริงแต่ว่า it doesn't have to be that way if you can find some context or some environment where you can really enjoy English without having people judging you yeah that could be a lot of fun yeah definitely โอเคอีกคนนึงบอกว่าไม่ค่ะตอบตรงๆเลยแต่พยายามเพราะคิดว่ามันมีความจำเป็นต้องใช้เพื่อจะได้เรียนรู้ให้กว้างขึ้นก็แสดงว่า
ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดรู้ภาษาอังกฤษมันมีประโยชน์มากมายใช่แต่ก็อาจจะต้องรอครับว่าคุณจะมีวิธีในการแบบเจอภาษาอังกฤษในเวอร์ชันที่สนุกในแบบของคุณยังไงนะครับอีกคนหนึ่งก็ตอบว่าถ้าตอนที่เข้าใจก็สนุกอยู่ที่เรื่องความเข้าใจค่ะอีกคนบอกว่ากลัวนิดๆแต่ถ้ามีเพื่อนให้คุยกันแบบขำๆก็น่าจะสนุกเห็นไหมพอมันเอา pressure ออกไปกลายเป็นเรื่องเพื่อนกันคุยกันไม่ซีเรียสขำๆมันก็สนุกได้เหมือนกันนะครับอีกคนบอกว่าสนุกในบางครั้งนะครับชอบฟังเวลาใครพูดภาษาอังกฤษเก่งๆคล่องๆและอยากเป็นแบบนั้นบ้างซึ่งจริงๆเราก็เป็นเหมือนกันรู้สึกอย่างนี้เลยค่ะจริงๆเราชอบดูพวกหนังซีรีส์ทอล์กโชว์อยู่แล้วแต่นั่นเป็นเจ้าของภาษาแต่ส่วนตัวเนี่ยพี่จะชอบมากเวลาได้เห็นคนไทยพูดภาษาอังกฤษคล่องๆมันถึงเป็นที่มาในการทำรายการ We Need to Talk ไงคือแบบแล้วอยากเห็นคนไทยเหมือนเราอ่ะพูดภาษาอังกฤษมันเป็นแรงบันดาลใจดีว่าแบบเฮ้ยเขาเป็นคนไทยนะแต่เขาพูดอังกฤษได้คล่องแล้วก็นั่นคือสิ่งที่เราพยายามจะทำอยู่ด้วยเหมือนกันไม่รู้แหละว่าคล่องไม่คล่องแต่ว่า at least we're using it yeah we're speaking it so hopefully this could inspire you in some way also to have courage to use English right okay มีอีกคนหนึ่งก็น่าสนใจเป็นประเด็นที่เราก็คงรู้กันอยู่ว่ามีแบบนี้เยอะเลยนะครับเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยสนุกเพราะว่ารู้สึกกดดันว่าตัวเองทำไม่ได้เหมือนคนอื่นสักทีอยากพูดให้คล่องกว่านี้สามารถสื่อสารได้ชัดเจนและตรงประเด็นกว่านี้ฝึกมานานแต่ไม่ทันเพื่อนๆเลยแต่ยังไม่ยอมแพ้และจะขอฝึกต่อไปปรบมือสุดยอดค่ะมันใช้แบบนี้ดีมากเข้าใจว่าหลายๆครั้งที่เราไม่สนุกเพราะเราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นwhich we don't want you to do but it's very understandable if we feel that way sometimes we can't help but comparing ourselves to other people especially who are not that different from us right like it could be our classmates it could be our neighbors our cousinsใครสักคนหนึ่งที่ไม่ต่างจากเรามากด้วยความรู้อายุประสบการณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมเขาเก่งอย่างไรวะแล้วทำไมเราไม่ได้อะมันก็จะเกิดความหงุดหงิดใจเนาะใช่แต่ว่าแบบเราก็อาจจะใช้อันนั้นเป็นแบบ motivation ให้เราดีขึ้นเก่งขึ้นได้หรืออาจจะต้องหาอย่างที่บอกครับหาวิธีในการที่เราจะเก่งภาษาอังกฤษในแบบของเราเหมือนกับคนที่รู้สึกว่าแค่อยากภาษาแบบได้ภาษาอังกฤษไปแรปบางคนอาจจะแค่อยากได้ภาษาอังกฤษไปดูซีรีส์ให้สนุกบางคนอาจจะอยากได้ภาษาอังกฤษเพราะเขาอยากจะไปร้องเพลงสากลอะไรแบบนี้แล้วแต่ว่าคุณจะเอาภาษาอังกฤษไปใช้อะไรลองไปโฟกัสสิ่งนั้นไหมอย่าไปคิดว่า you have to be like overall great at English ใช่ค่ะก็คือฟังพูดอ่านเขียนทุกอย่างต้องเก่งหมด which is it's not necessary if you ask me right? and speaking about like proficiency tests I feel like it's not a good way to measure how someone is good in English like คือมันก็ให้คะแนนเราแหละเราก็รู้ว่าโอเคเราสอบเท่านี้ได้เท่านี้นะมันก็เป็น skill basic but there's so much more to learn about languages you can be good in English without like acing the test you know because they're just numbers and you can learn about the culture there's so much more aspect to learn in English แล้วก็หลายๆครั้งอย่างสมมติการเรียนภาษาอังกฤษในห้องเรียนบางทีมันจะเรียนเพื่อเอาไปเรียนต่อเช่นสมมุติเราอยากจะเรียนสูงขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอันนั้นปฏิเสธไม่ได้ว่าภาษาอังกฤษในแบบตำรามันจำเป็นเพราะเวลาคุณต้องไปอ่านรีเสิร์ชใช่ไหมหรือว่าไปเสิร์ชหาข้อมูลมากมายใน Google ไปอ่านตำราที่มันยากขึ้นเรื่อยๆคุณจำเป็นจะต้องadvance ทางด้านนั้นนะทางด้านสับแสงที่มันเกี่ยวกับตำราแล้วความรู้เฉพาะทางแต่หลายๆคนไม่ได้ไปทางนั้นเนี่ย me included well I don't go that way me too yeah so it's not necessary for us to have like that kind of vocabulary yeah we just want to enjoy like
the series the movies the talking like we can talk to people and enjoy the conversation that's all we need so we don't need that kind of vocabulary มันต่างกันนะครับก็แค่รู้ว่าคุณจะเอาภาษาอังกฤษไปใช้อะไรนั่นแหละนะครับขอตบท้ายด้วยอันนี้ได้ไหมประทับใจมากหนูได้ไปเจอผู้ชายเกาหลีคนหนึ่งอายุน้อยกว่าหนู2 ปีแต่เก่งภาษาอังกฤษมากเราคุยกันภาษาอังกฤษแต่หนูต้องคอยเปิด translate ตลอดเวลาเลยเป็นแรงจูงใจในการอยากฝึกอังกฤษพูดง่ายๆว่าฝึกภาษาเพราะผู้ชายก็ได้นะมันจะสนุกมากเลยค่ะถ้าคุยกับเขารู้เรื่องโปรโมทอีกครั้งHey, I mean, it's a good way to practice your English. Yeah. I mean, and it's great motivation. Definitely. This is you want to connect with another human being. That's like the best reason to be good at this, to be good at speaking English. Yeah. Well, a good friend of mine told me that, well, at the time I was in Japan studying, and he told me that if you want to be good in some language, you need to find a man in that specific language. Right. Yeah.คือเขาบอกว่ามันจะได้แบบ practice คุยทุกวันแล้วคืออยู่จะได้ศัพท์แสลงที่แบบอยู่ไม่ได้เรียนจากในหนังสืออย่างเดียวนะจริงแล้วระหว่างที่เราสมมตินะครับอยากจะไปจีบเขาอยากทำความรู้จักกับเขาไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแบบว่า a romantic relationship it could be a friendship right but if we want to be friends with these people you're not going to be focusing on the grammar or something like that you just want to make a connection เราอยากจะเข้าใจเขาอยากจะพูดคุยกับเขาอยากจะสนุกสนานกับเขาใช่ค่ะมันจะไม่แบบอุ๊ยเราต้องเติม ed หรือ ing ต้องแกมมาอย่างนู้นอย่างนี้เรื่องแกมมาพี่บิ๊กว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเราจำเป็นจะต้องเรียนจำเป็นจะต้องท่องไหมคะจำเป็นต้องเข้าใจแต่ไม่ใช่จากการท่องกฎท่องจำอย่างนั้นใช่ไหมคะแต่มันควรจะเป็นเหมือนแบบสมมติแบบเราไปได้ยินได้ฟังได้เจอในหนังหรือจากการพูดกับคนจริงๆอ่ะแล้วเราได้ยินสิ่งเหล่านี้มาเรื่อยๆเช่นสมมุตินะครับไอ้ที่เรารู้สึกยากมากๆแบบ if ทั้งหลายเงี้ย if แบบที่1แบบที่2แบบที่3มันยากอ่ะต้องเติมช่อง2ช่อง3 verb to be อะไรมันจะโหดๆเนาะขอสารภาพค่ะจีไม่เคยเรียน grammar เลยนี่เลยแต่ถามว่าแล้วทำไมจีใช้ภาษาอังกฤษได้เพราะว่าซึมซับเนาะมันได้ยินไงมันได้ยินว่าอ๋อเขาพูดอย่างนี้ในเหตุการณ์แบบนี้เพราะฉะนั้น if I were you I wouldn't do that yeah เราไม่ต้องมานั่งแจกแจงว่า if แล้วก็ถ้าสมมุติเกิดเป็น if I ใช้ were ได้ปกติต้องเป็น was แต่ทำไมต้องเป็น past แล้วก็ would บวกกับverb ช่องที่1มันจะไม่มีการต้องอธิบายแบบนี้แต่เราได้ยินว่าโอเคเขาพูดอย่างนี้ if I were you I wouldn't do that แล้วในสถานการณ์เป็นยังไงสถานการณ์คือเรากำลังบอกเพื่อนว่าถ้าฉันเป็นแกนะฉันไม่ทำนะเว้ยแล้วถ้าเกิดเราเข้าใจสถานการณ์แล้วเราได้ยินวิธีการพูดแบบนี้บ่อยๆเราจะรู้เองใช่นั่นคือแกรมมาสำหรับผมนะครับค่ะคือจะเกิดจากการเรียนรู้ได้ยินแล้วก็คอนเท็กซ์ต่างๆเนาะคอนเท็กซ์สำคัญมากใช่คุณต้องเข้าใจว่าอ๋อในสถานการณ์แบบนี้เขาหมายความว่าอย่างนี้แล้วเขาพูดอย่างนี้เว้ยใช่แล้วค่ะแล้วพอเจออย่างนี้บ่อยๆมันจะเก็ตไปเองนะครับแล้วค่อยมาทีหลังเลยก็ได้นะที่เราจะมานั่งแบบอ๋อมันคือ if แล้วก็ I แล้วก็ were แล้วก็ would บวก verb ช่อง1อะไรเงี้ยอันนั้นมาทีหลังเลยก็ได้แต่เราต้องเข้าใจก่อนว่าอ๋อเขาพูดอย่างนี้พอเขาอยากจะหมายความอย่างอ๋อเขาสมมุติเว้ยว่าถ้าฉันเป็นแกมมันคือ if แบบนึงอ่ะเนี่ยแต่มาสำหรับผมมันสำคัญแล้วเป็นธรรมชาติแบบนี้แล้วมันก็มีวัตถุประสงค์นะว่าทำไมต้องพูดแบบนี้แต่ทั้งหมดทั้งปวงมันอยู่ในเรื่องของบริบทจริงๆ context นะครับนั่นแหละก็เลยอยากจะมาลองพูดคุยกันว่า so why for a lot of people English is not fun for them น้องจีว่าไงครับ why what are the reasons ตะกี้เราแบบเน้นเรื่องแกรมมาไปแล้วเนอะอย่างจีว่าmaybe เขาแบบเน้นท่องจำมากเกินไปเน้นจำ vocab จำแกรมมาอย่างจีเรียนภาษาที่3ใช่ไหมคะก็จะแบบมีช่วงหนึ่งที่จำแต่แกรมมาแต่ว่าเราไม่เข้าใจจริงๆว่ามันใช้ยังไงคือภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมที่พูดถึงใช่ภาษาญี่ปุ่นก็คือ
โอ้แกรมมาภาษาญี่ปุ่นเยอะมากค่ะแล้วก็คือจะแค่จำไว้ว่าอันนี้ต้องใช้วะอันนี้ใช้กะแต่จริงๆแล้วอะเราไม่เข้าใจเลยว่าทำไมอันนี้ต้องใช้อย่างนี้แล้วคือมันมีปัญหาก็คือพอมันยากขึ้นนะคะเราไม่เข้าใจเบสิกว่าจริงๆแล้วเราใช้อย่างนี้เพราะอย่างนี้เวลาเราแบบเขียนเงี้ยเราก็จะเขียนผิดถูกๆตลอดมันก็เลยอาจจะแบบเป็นเรื่องน่าเบื่อไม่ค่อยสนุกแหละเพราะว่ามันยากแล้วเราไม่เข้าใจ because memorizing is not fun ใช่ for everyone and for all the time well here and there I can understand because sometimes you need to memorize things but if we have to memorize all the timeและคะแนนทั้งหมดขึ้นอยู่กับว่าคุณจะจำได้ไหมมันก็จะเป็นเรื่องไม่สนุกนั่นแหละใช่ค่ะอ๋อมีช่วงหนึ่งจีเคยเรียนภาษาจีนด้วยตอนเด็กๆเลยใช่กี่ภาษาเนี่ย เยอะมากเคยเรียนแมนดารินตอนแบบเหมือนเขาบังคับเรียนที่โรงเรียนค่ะก็เลยเลือกแมนดารินแล้วคือมันไม่สนุกเพราะว่าทุกครั้งที่คลาสจะมีควิสอะค่ะมันจะเป็นควิสแบบให้จำมาจาก textbook แล้วคือเราก็จำแล้วพอเราสอบเสร็จเราลืมทุกอย่างเลยมันก็เลยแบบน่าเบื่อยังต้องมานั่งจำอะไรอย่างเงี้ยคือการจำก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ที่จะทำให้แบบภาษาเป็นเรื่องสนุกสำหรับจีนะแต่เอาจริงๆนะครับด้วยการที่ถ้าเรายังเป็นนักเรียนนักศึกษาการเรียนแบบในตำรายังจำเป็นนะคิดว่าไม่ได้กำลังบอกให้ทุกคนปฏิวัติแล้วก็เดินออกมาจากโรงเรียนแล้วก็บอกว่าไม่เอาแบบนี้แล้วนะครับเราก็ยังจำเป็นเหมือนกันในการที่เราจะเรียนให้เก่งขึ้นอ่านตำราที่ยากขึ้นเรื่อยๆอย่างน้อยเพื่อ challenge ตัวเราเองอย่างน้อยเพื่อเป็นแบบฝึกหัดให้เรารู้วิธีเรียนเอางี้ดีกว่าเราอาจจะไม่ได้ we're not studying for the sake of studying we just studying to train ourselves how to learn that's the way I see it เราฝึกวิธีการเรียนรู้ของเราผ่านการเรียนในห้องเรียนนี่แหละอย่างน้อยเราจะได้เรียนรู้ว่าอ๋อโอเคเราเป็นคนที่แบบท่องเก่งหรือเราท่องไม่เก่งเราใช้วิธีนี้ไหมแบบนี้นะคือโอเคอังกฤษในตำราก็สำคัญแต่สิ่งที่อยากแนะนำคือเติมอย่างที่จีพูดเมื่อกี้เติมประสบการณ์เติมการไปใช้ภาษาในชีวิตจริงเพื่อให้มันช่วยกันทั้งสองอย่างใช่เอาให้มันแบบ relate เข้ากับชีวิตเรามากที่สุดแล้วรู้สึกว่าพอเราใช้ในชีวิตจริงได้แบบมันรู้สึกสนุกขึ้น yes especially when you can actually use what you have just learned yesterday in the class definitely that's a great feeling ศัพท์นี้เมื่อวานเพิ่งได้ยินจากห้องเรียนวันนี้ได้เอามาใช้แล้วนะโอ้จะรู้สึกดีมากๆนะครับอันแรกเรื่องเกี่ยวกับ grammar ซึ่งหลายๆคนรู้สึกว่ามันยากเหลือเกินนะครับอันที่สองเหตุผลที่คนจะรู้สึกว่าอังกฤษไม่สนุกเพราะอะไรได้บ้างอาจจะเป็นเพราะว่าเราถูกฝึกมาให้แบบแค่อ่านแล้วก็ฟังไหมคะเราไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยได้เขียนพอมานึกดูอะทุกวันนี้จีเขียนภาษาอังกฤษน้อยมากเลยอะเหมือนการฝึกเขียนอะมันก็มีความสนุกของมันครับใช่ค่ะหมายถึงว่าเราอินพุตเข้ามาแต่เราไม่ได้เอาพุตใช่อาจจะแบบยังไม่ได้ฝึกเอาพุตเยอะมากเท่าไหร่เลยจริงก็เหมือนกับที่เราพูดกันบ่อยๆว่าเรียนมาแล้วก็ไม่ได้เอาไปใช้ใช่มันก็จะคาอยู่ตรงตำราเนาะคาอยู่ในสมองแต่ว่ามันไม่ได้ถูกแบบเอามาใช้จริงๆว่าแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ถ้าเราใช้สิ่งที่เราเรียนมาก็น่าจะเหมือนกับทุกอย่างในโลกเลยเนาะแต่ on the other hand I can see something totally different so I want to share a lot of people when they try to write a post in our group ภาษาดีชีวิตดีโดยคำนี้ดี podcast นะ everybody tries to write in English right and I can totally see why sometimes they have problem using the language because a lot of time what they write is not actually what people use in the real language มันเกิดจากการที่เราหยิบคำศัพท์มาต่อกันโดยที่เราไม่เคยรู้จริงๆว่าเขาใช้กันยังไงซึ่งบอกได้อย่างชัดเจนเลยว่าคุณยังไม่ได้ฟังภาษาอังกฤษมากพอและยังไม่ได้อ่านมากพอของพี่มองอีกมุมหนึ่งกับน้องจีนะคือน้องจีถูกต้องพี่เห็นด้วยเลยแต่ว่าการที่เราจะมาเอาพุทได้เนี่ยบางทีเราต้องอินพุตตัวเองให้มากพอก่อนเหมือนกันเช่นมันต้องได้ยินว่าคือถ้าสมมุติเกิดประโยคที่บอกว่า
ไม่รู้จะยกตัวอย่างยังไงเช่นสมมติเราอยากจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมคนไทยก็จะลองแบบผสมศัพท์เข้าที่พอรู้จักขึ้นมาเองแล้วพยายามสื่อสารค่ะทั้งที่จริงๆแล้วถ้าเกิดคุณเคยได้ยินเจ้าของภาษาพูดจริงๆคุณจะรู้เลยว่าเขาพูดแบบนี้เป็นต้นนึกออกไหมครับมันจะมีความแบบ natural flow ของมันอะไรประมาณนี้นะพี่วิคือในความหมายเนี้ยเจ้าของภาษาเขาพูดแบบนี้ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่การแปลตรงตัวพวกเราใช้วิธีแปลตรงตัวเพราะว่าเรารู้ศัพท์รู้บ้างไม่รู้บ้างอันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับแล้วก็พยายามเอามาต่อๆกันแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดคุณได้ฟังมากพอหรือว่าได้อ่านมากพอเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าเขาพูดกันแบบนี้เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากว่าวิธีง่ายที่สุดในการเก่งภาษาอังกฤษขึ้นเนี่ยในมุมผมอันนึงก็คือว่าไปฟังและอ่านให้เยอะเราจะได้รู้ว่าจริงๆเขาพูดหรือเขาเขียนกันยังไงและในขณะเดียวกันก็ต้องมาหาทางเอาพุทด้วย เอามาใช้จริงๆใช่นะครับเอาจริงก็คือต้องแบบทำ4สกิลนี้ไปพร้อมๆกันนะเรารู้สึกว่าไม่จำเป็นจะต้องแบบเน้นไปจะฟังก็ฟังอย่างเดียวพูดก็พูดอย่างเดียวรู้สึกว่าน่าจะทำไปพร้อมๆกันได้ผสมผสานเหมือนกับเราใช้ภาษาไทยแหละเราก็ไม่ใช่โอเควันนี้เป็นวันที่ฉันจะฟังอย่างเดียวนะฉันไม่พูดเลยมันก็ไม่ไหวบางทีหรือว่าวันนี้จะพูดอย่างเดียวจะไม่ฟังใครเลยนะก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับมีอะไรอีกที่จะทำให้คนเราไม่สนุกกับภาษาอังกฤษครับอะไรอีกดีนะไม่มีที่ฝึกพูดดีไหมคะเอาจริงแล้วจีก็เป็นเหมือนกันเหมือนพอเราเรียนจบมาเราไม่ค่อยได้เจอเพื่อนไม่ค่อยได้คุยภาษาอังกฤษกับเพื่อนบางทีมันก็แบบพูดติดขัดบางทีก็ลืมไปบ้างเหมือนกันเพราะไม่ได้ใช้ใช่ก็ความเป็นสกิลแหละมันต้องคอยใช้เรื่อยๆ use it or lose it เราพูดคำนี้บ่อยมากเลยนะถ้าไม่ใช้มันก็จะหายไป use it or lose it นะครับก็หาทางใช้มันเรื่อยๆก็แล้วกันแล้วก็นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราสร้างกลุ่มขึ้นมาเนาะอย่างน้อยเป็นพื้นที่ให้มาใช้ภาษากันนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราได้จากการเปิดรับสมัครสมาชิกใน Facebook Group ล่าสุดของเรานะครับภาษาดีชีวิตดีโดยคำดีพอดแคสต์ it's always open 24/7 right yeah. so you can just stop by and if you have anything to share please do in any languages จะไทยก็ได้อังกฤษก็ได้ผสมกันก็ได้นะครับอย่างน้อยอย่างที่บอกครับยังไม่มีโอกาสให้พูดก็จริงแต่ว่าการที่เราพยายามจะเขียนโพสต์เป็นภาษาอังกฤษมันก็ฝึกให้สมองเราคิดเป็นภาษาอังกฤษและนั้นก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆกับการใช้ภาษาอย่างคล่องแคล่วนะครับ Okay so I guess that's it for today I like that word that we mentioned plateau Okay เพราะฉะนั้นวันนี้ฝากคำนี้แล้วกันนะ plateau สะกดว่า Plateau You want to read the definition?A plateau is a large flat area of land that is high above sea level ก็คือเหมือนเป็นที่ราบนั่นเองนะคะ or จริงๆแล้วใช้เป็น verb ก็ได้นะคะก็คือ to reach a particular level and then stay the same นี่แหละที่เราพูดถึงกันใช่ไหมใช่ค่ะขึ้นไปถึงจุดหนึ่งแล้วมันนิ่งแล้วก็ไม่สามารถจะขึ้นไปต่อได้หรือว่าถ้าเกิดพูดถึงเรื่องการลดน้ำหนักก็คือลงมาแล้วนิ่งแล้วลดลงมาต่ออีกไม่ได้นั่นคือการ plateau นะครับซึ่งก็เป็น verb ที่จัดการกับมันได้ยากแต่ว่ามีวิธีนะครับหวังว่าทุกคนจะหาวิธีในการที่จะหนีจาก plateau ของคุณก็แล้วกันนะฮะเพราะฉะนั้นรวมกับที่เราสะสมกันมาตั้งแต่เอพิโซดแรกมาถึงวันนี้ครับน้องจีเราจะสะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดเป็นจำนวน 4,679 คำและสำนวนค่ะเย้ โอเคและนั่นก็คือคำนี้ดีแบบ bilingual version ในวันศุกร์นะครับ Thank you for joining us and we hope you have a great weekend แล้วก็อย่าลืมมาจอยกลุ่มของเรานะคะภาษาดีชีวิตดีโดยคำนี้ดีพอดแคสต์ค่ะครับและฝากติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Spotify และทุกที่ที่คุณฟังพอดแคสต์นะครับผมบิ๊กบุญจีค่ะวันนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้ามาเก็บสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิดภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรงสวัสดีครับสวัสดีค่ะ The Standard Podcast Eye Opening for Your Ears